vamos a entrar aquí. Vamos a entrar ahí abajo.ล่าสุดยังมันยังออกกำลังโอ้แค่เบิร์หลายลิเวอร์หลายยุ่งดีไซน์ใหม่ยุ่งอย่างคือทำมันดีไซน์ใหม่แล้วมันมีปัญหาเพชรเบิร์หลายมันมีดีไซน์บุตรก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เบียดโอ้เรายุ่งกับจุดหมายเขาว่านะอินจิเนียร์อันนี้เห็นคนพวกเขาขี่มาสปิกเจ็ตจอดเดินหมดก็ยังไม่ได้ส่งออก其实，那我们有个手下，要去哪里？去哪也行的。我跟你讲，我们去拿下来拍一下，待会儿我看。แม่ชายแม่ยนต์ฟลิตสเดนนะครับ President เดี๋ยวนี้เอาเครื่องตัวละนะเข้าไม่ก็เลย
บอลกับชายก็ได้นั่งอยู่ เข้าไป ไปนั่งอยู่แล้วยกโม่ใส่ It kind of hung there, you'd say. Is it really going? And it was very slow and Apollo 8 entered lunar orbit. ว่าจะทายในดู ด้านตรงรอบเนาะ เอาปีเดินมาใส่ อันนี้มันออกในทีวีเลยโอ้อันนี้แบบ2-3แบบยิบออกเลยมันเป็นเบสเลย Here's what you would need to look like to be able to fly. But today, you're flying. Flaps its wings to generate thrust, which propels it forward. This is driving. This is sensing to fly its nose. The shape of the wings, its lift. This counteracts the force. It's Up, waiting to fire, I think. basically just follow along on the fly. Wow. Fly. Die. Turn right. Turn right. That's it. Continuous vibration. And you're flying in the tropics. You're flying in a V formation. That's a flight pattern many birds use to save energy when migrating. Staying in V formation. โอ้ปวดแขนเนาะ น้องผมเคยยินยังได้ประกอบที่ดีแล้วอันนี้ปิ้นมันก็ปิ้นนะ
เสียโตโอ้ย่างเหมือนมือโบราณมือเสียมใหญ่เสียโต Yeah. อันนั้นย้อนสมัยแต่ดีเมื่อตั้งแต่มาเฮ็ดรุ่นใหม่ขึ้นมา ขึ้นไปถึง บัดลงมาแล้วยังเจ้ามาจะทัวร์ยังขึ้นไปถึงเวลาจังไรอันนี้เขาต้องได้ไปก่อน พี่เอาเบอร์โทรเหรอเก่งใส่ถุงกันแล้วก็ใส่ถุง Yeah. I want to go like